จากตารางข้อมูลด้านซ้ายมือนะครับผมสร้างเป็น Pivot Table รอไว้แล้วปกติแล้วถ้าเราต้องการฟิลเตอร์ข้อมูลสิ่งที่เราทำก็คือเราก็จะเอาคอลัมน์เข้ามาอยู่ในช่องฟิลเตอร์แล้วก็มันก็จะเกิดฟิลเตอร์ตรงนี้แล้วก็เราก็เลือกว่าจะกรองอะไรอย่างเช่นเรากรองเป็นแบ็คแบบนี้หรือว่ากรองเป็นโคลสแบบนี้นะฮะ แต่ว่าแบบนี้มันใช้งานไม่ค่อยสะดวกเพราะว่าปุ่มตรงนี้มันค่อนข้างเล็กนะฮะมันมีอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือการทำเป็นสไลเซอร์วิธีทำนะครับผมจะไปที่ Pivot Table Analyze ตรงนี้แล้วก็มันจะมี Insert Slicer เมื่อเราติ๊ก Insert Slicer นะครับมันจะมี Pop up ตัวนี้ขึ้นมาข้อมูลมันจะโชว์เป็นคอลัมน์ซึ่งตรงกับชื่อคอลัมน์ของข้อมูลเราอยู่ตรงนี้ ผมจะเลือกเป็น Product นะครับแล้วก็กดโอเคสิ่งที่ได้นะครับมันก็จะมี Pop up ตัวนี้เป็นสไลเซอร์ออกมาซึ่งเราสามารถตกแต่งมันได้อย่างเช่นเราจะเอาสีส้มตรงนี้นะฮะเป็นแบบนี้แล้วก็จำนวนคอลัมน์ตอนนี้มันมีคอลัมน์เดียวผมจะเพิ่มคอลัมน์นะครับเป็น2คอลัมน์แบบนี้ก็ทำได้ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นการกำหนดความกว้างความสูงของตัวสไลเซอร์แล้วก็ตรงนี้เป็นการกำหนดความกว้างความสูงของตัวปุ่มก็คือปุ่มตรงนี้นะฮะปุ่มของสไลเซอร์สมมุติว่าเราเลือกเป็น True ข้อมูลใน Pivot Table ของเราก็จะเปลี่ยนเป็น True ทีนี้ถ้าเราต้องการเลือก2ไอเทมนะครับอย่าง True กับ Back เราสามารถทำได้นะครับโดยกด Ctrl ค้างไว้แล้วก็เลือก Back แบบนี้นะครับมันก็จะเลือก2ตัวเลือก Watch ด้วยกด Ctrl ค้างไว้แล้วก็ไปเลือก Watch หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับมันมี Multi Select เราสามารถกดเข้าไปได้ถ้าเกิดกด Multi Select แล้วนะฮะเราไม่ต้องกด Ctrl มันก็จะสามารถเลือกหลายๆตัวได้ในครั้งเดียวแบบนี้นะฮะผมเอา Multi Select ออกนะครับผมเลือก Back อย่างเดียว ทีนี้ผมจะเพิ่มสไลเซอร์นะครับผมไปที่ Pivot Table Analyze อีกทีแล้วก็ Insert Slicer คราวนี้ผมเลือกมันนะครับกดโอเคสไลเซอร์ที่ได้นะครับเราก็จะได้สไลเซอร์ของมันผมปรับเป็น4คอลัมน์นะครับแล้วก็ผมขยายความกว้างขึ้นมานิดหนึ่งแบบนี้ปรับสีให้ชัดๆนิดหนึ่งเป็นสีส้มนะฮะ สังเกตว่าข้อมูลที่เราเลือกเป็นแบ็กอยู่แล้วก็มันจะโชว์มี2 ส่วนแรกตรงนี้นะครับคือเดือนที่มีข้อมูลของแบ็กแล้วก็ตรงนี้นะฮะ4 เดือนหลังตัวนี้มันเป็นเดือนที่ไม่มีข้อมูลของแบ็กอยู่ถ้าเราปรับเป็นโค้ดก็เช่นกันเดือนที่มีข้อมูลมันก็จะกองอยู่ด้านหน้าแบบนี้ แล้วก็ส่วนเดือนที่ไม่มีข้อมูลมันก็จะอยู่ข้างหลังแบบนี้นะฮะทีนี้ถ้าเราต้องการเปลี่ยนนะฮะให้เดือนมันเรียงตามมกราถึงธันวาโดยไม่สนใจว่ามันมีข้อมูลหรือไม่มีนะครับสามารถทำได้โดยที่คลิกขวาที่สไลเซอร์เดือนตัวนี้แล้วก็ไปที่ Slicer Setting นะครับ ที่ Slicer Setting มันจะมีให้เซตว่าตรงนี้นะฮะ Show Item with no data last ให้ติ๊กออกไปกดโอเคแบบนี้นะครับชื่อเดือนมันก็จะโชว์ตั้งแต่มกราจนถึงธันวาโดยไม่สนใจข้อมูลที่ไม่มีในแต่ละเดือนนะครับอย่างผมเลือกเป็น Choose นะครับหรือว่า Sportwear ลำดับการเรียงชื่อเดือนก็ยังเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าชื่อเดือนที่มีข้อมูลมันก็จะเป็นสีเข้มแบบนี้ ส่วนตัวสีอ่อนก็จะไม่มีข้อมูลนะครับ ทีนี้เรามาปรับตัวสไลเซอร์นิดหนึ่งนะฮะสไลเซอร์ตอนนี้ความสูงของมันไม่เท่ากันนะฮะผมคลิกที่สไลเซอร์ตัวนี้นะฮะ
ความสูงของ Slicer Product นะครับมันอยู่ที่ 1.52 แล้วก็ความสูงของมันมันอยู่ที่ 1.79 ผมจะปรับความสูงให้มันเท่ากันนะครับผมขยับตรงนี้เหลื่อมไปนิดนึงก็แล้วกันผมจะปรับให้เป็น 1.52 เท่ากันผมกดชิปค้างไว้แล้วก็เลือก Slicer ให้ครบ2ตัวความสูงนะครับผมปรับเป็น 1.6 กด Enter ตอนนี้ความสูงของมันเท่ากันแล้วนะครับแต่ว่าระยะตัวนี้มันไม่เท่ากันนะฮะเราจะปรับให้มันเท่ากันเราไปที่ตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกท็อปตรงนี้มันก็จะปรับให้เท่ากันแล้วสไลเซอร์ของเราก็จะดูดีขึ้นผมกด Shift แล้วก็แอบสไลเซอร์ไว้ตรงนี้นะฮะทีนี้ผมจะสร้าง Pivot Table ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับผมไปที่ Insert Pivot Table แล้วก็ผมเลือกพื้นที่ผมเลือกสร้างไว้ที่เอาเป็น K แล้วกัน K2 กดโอเคทีนี้ผมเอาเป็นชื่อแบรนด์แล้วก็ Color ผมเอาเป็นคอลัมน์นะครับแล้วก็ Quantity ผมเอาเป็น Value Slicer เราเกะกะละผมแอบมาไว้ฝั่งนี้แล้วกันแบบนี้นะฮะตอนนี้นะครับเรามี Pivot Table อยู่2ตัวก็คือตัวแรกคือตรงนี้ตัวที่2คือตรงนี้ตัวแรกโอเคแน่นอนว่าตัว Slicer 2ตัวเนี้ยมันคอนโทรลได้ตรงนี้นะครับมันสามารถฟิลเตอร์ Pivot Table ตัวนี้ได้แต่ว่า Pivot Table อันหลังที่เราสร้างมานะครับตัว Slicer มันยังไม่สามารถทำงานได้สังเกตนะครับแบบนี้มันมีผลแต่ตารางแรกตารางเดียววิธีทำให้ตัว Slicer มันมีผลต่อ Pivot Table อันที่2ด้วยนะครับเราคลิกขวาที่ Slicer นะครับแล้วก็มันจะมี Report Connection ตรงนี้จากนั้นให้เราเลือก Pivot Table ตัวที่2นะครับตัวนี้ติ๊กถูกไปด้วยกดโอเคเท่านี้ครับ Pivot Table ของเราก็จะถูกคอนโทรลได้2 Pivot Table โดยใช้ตัว Slicer ตัวเดียวผมจะคอนโทรลโดยใช้มันด้วยนะครับตัวนี้ผมเอามันคลิกขวานะครับแล้วก็ Report Connection ตรงนี้ติ๊กที่ Pivot Table 2ด้วยกดโอเคโอเคครับตอนนี้ Slicer ของเราคอนโทรลได้ทั้ง2ตัวแล้วผมขอจัด Slicer ใหม่นะครับผมกด Shift แล้วก็เลือกเอาไว้ทั้ง2ตัวผมลากมาอยู่ฝั่งนี้แล้วก็มันผมเลือกเป็น3คอลัมน์พอแบบนี้นะฮะเอาไว้ตรงนี้ทีนี้สังเกตอะไรนิดนึงไหมฮะเวลาเราเลือก Slicer นะครับความกว้างของคอลัมน์มันขยับเปลี่ยนไปทุกครั้งเลยถ้าเราไม่อยากให้มันเปลี่ยนไปอย่างนี้นะครับเราสามารถทำได้นะครับโดยที่เราคลิกขวาที่ Pivot Table นะครับแล้วก็ไปที่ Pivot Table Option จากนั้นตรงนี้นะครับ Auto Fit Column เราติ๊กออกกดโอเคติ๊กออกทั้ง2ตารางเลยครับกดโอเคแล้วก็เลือกความกว้างของคอลัมน์ตามที่เราต้องการลองกดสไลเซอร์ดูนะครับตอนนี้ความกว้างของคอลัมน์มันไม่เปลี่ยนแล้วก็ยังไงลองเอาไปปรับใช้กับรีพอร์ตกันดูนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ